เดี๋ยวสินี่โกรธอยู่เหรอนี่งั้นนี่เพราะกลับมาช้าเกินไปเหรอก็กลับเวลาเดิมนี่นะเฮ้ยขอโทษขอโทษพี่คิดทีเดี๋ยวสิรอมาตั้งแต่ตอนเด็กมีความสุขจังเลยรู้สึกง่วงจังแล้วคลิปหายเลยเอ๊ะนอนร้อนเดี๋ยวสิพวกไม่ใช่คน